ไมมันซาวหน้าดีจังเลยวันนี้เป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยจานเหรอตายแล้วถ่ายนั่งได้สักทีแล้วขอจานใส่ไข่หน่อยดิดาวหน้าดีจริงโอ้โหเป็นตอตะโกแล้วเด็กไข่3 ฟองดาวยังร้อนอยู่โอ้โหเดี๋ยวเป็นรสข้าวเยอะไปเลยทำไมมันซาวหน้าดีจังเลยวันนี้กินออกแล้วกินออก
กินหรอกเดี๋ยวก่อนต้องเอานี่ใส่ก่อนคุณชิมให้ป้าได้หน่อยลูกเร่งไฟใหม่เอาบีแตงกวาป่ะเอาแตงกวาเราในตู้มี